ต่อมาครับก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงคำว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับตัวเทคโนโลยีของคริปโตเคอเรนซีนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าไม่มีเทคโนโลยีหนึ่งมาซัพพอร์ตนะครับเทคโนโลยีเหล่านั้นเขาเรียกว่าบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนคืออะไรนะครับมันเป็นเรื่องไกลตัวของเราหรือเปล่านะครับเราจะรู้ได้ไงว่านะครับสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือตัวคริปโตเคอเรนซีที่เราใช้นั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ผมทำการโอนเงินสมมติผมนับเป็นหน่วยบาทแล้วกันเนาะโอนเงิน100 บาทให้กับนักศึกษาไปเนี่ยผมมีเงิน100 บาทจริงๆหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีเทคโนโลยีบางอย่างมารองรับนะครับในการที่จะทำการแลกเปลี่ยนเงินตราในตระกูลอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะครับวิธีการก็คือเราจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับผมเปิดคำศัพท์ใหม่นะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงตัวฟินเทคละคราวนี้ผมพูดอีกคำหนึ่งก็คือบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนคืออะไรเรามาดูกันครับเราต้องถอยกลับไปยังตัววิธีการในการที่จะแลกเปลี่ยนหรือการโอนเงินในสมัยก่อนนะครับในสมัยก่อนนั้นวิธีการโอนเงินเราจะมีคนกลางจำได้ไหมครับเราจะต้องเอาเงินเราเข้าไปในแบงค์นะครับในธนาคารหลังจากนั้นครับตัวธนาคารเองก็จะทำการverify ยอดเงินของเรานะครับแล้วก็เก็บยอดเงินของเราไว้หากเราต้องการโอนเงินหาใครจะบอกธนาคารว่าโอนเงินจากคนที่1ไปยังคนที่2นะครับเราก็สามารถจะสั่งการได้โดยธนาคารหรือเขาเรียกว่าเป็นคนกลางหรือถ้าภาษาเราthird partyนะครับตัวกลางที่ช่วยในการประมวลผลในการทำการแลกเปลี่ยนเงินข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตก็ตามครับกระบวนการข้างต้นยังต้องมีคนกลางก็คือธนาคารหรือเจ้าของบัตรเครดิตนั่นเองนะครับหลายคนก็จะคุ้นชินกับวิธีการแบบนี้แล้วตัวคริปโตเคอเรนซีคืออะไรครับเราเปลี่ยนวิธีการคิดของคริปโตเคอเรนซีไปครับก็คือเรากลับไปดูว่าแล้วแทนที่ว่าเราจะไม่มีคนกลางทำได้ไหมเราเอาคนกลางออกจากระบบไม่ต้องมีธนาคารแต่เราต้องการแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งกันและกันคำถามคือแล้วเราจะเชื่อใจได้อย่างไรครับว่านี่คือนะครับเงินจริงๆมันมีมูลค่าจริงๆครับมันจึงเกิดสกุลเงินต่างๆขึ้นมามากมายภายใต้โปรโตคอลหรือเทคโนโลยีของ Bitcoin นะครับซึ่งเทคโนโลยี Bitcoin เหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของตัวบล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับเดี๋ยวจะพูดตอนหลังว่าแล้ว Bitcoin คืออะไรนะครับคราวนี้ครับเมื่อเราธนาคารออกไปจากระบบในการแลกเปลี่ยนเงินระบบ payment แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับเราจึงใช้ตัวคอมพิวเตอร์ครับหรือเรียกว่า machine to machine payment นะครับตัวระบบคอมพิวเตอร์เองนั้นเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนแทนครับก็คือว่าโดยเราจะทำการให้คอมพิวเตอร์ทุกตัวเป็นโนดหรือเป็นอุปกรณ์หรือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการรันงานครับหลังจากนั้นครับเมื่อเราทำการโอนเงินเกิดขึ้นก็จะมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เหล่านี้ช่วยในการจำนะครับช่วยในการดูว่าเงินของเรานะครับจากต้นทางเนี่ยโอนจากต้นทางมีอยู่จริงไหมไปถึงปลายทางจริงหรือไม่นะครับแล้วเงินนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่มีจริงหรือเปล่านะครับเราจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาช่วยซึ่งเมื่อเปรียบเทียบในเทคโนโลยีทั้ง2ฝั่งนะครับระบบการโอนเงินแบบปกตินะครับก็คือมีคนกลางแต่บล็อกเชนนั้นจะเป็นระบบการถ่ายโอนข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือและไม่มีคนกลางสังเกตไหมครับผมไม่เรียกว่าระบบโอนเงินนะผมใช้คำว่าระบบการโอนข้อมูลครับมันน่าเชื่อถือได้อย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นครับตัวบล็อกเชนจากภาพนี้ครับอาจารย์จะมีตัวอย่างนะครับบล็อกที่1จนถึงบล็อกที่ n นะครับโดยบล็อกที่1ถึงบล็อกที่ n นี้นะครับแต่ละบล็อกนั้นนะครับเอาไว้สำหรับในการเก็บข้อมูลนะครับโดยแต่ละบล็อกจะเชื่อมต่อกันผ่านโซ่นะครับพูดง่ายๆครับบล็อกเชนอะไรก็คือโซ่ของกล่องเรามีกล่องเรามีโซ่เพื่อทำการเชื่อมต่อถึงกันนะครับโดยนะครับในสายบล็อกเชนนั้นจะมีเขาเรียกว่าเป็น Genesis บล็อกก็คือเป็นบล็อกตัวแรกเป็นจุดเริ่มต้นของโซ่นะครับซึ่งจะมีคนที่ทำหน้าที่สร้างบล็อกตัวนี้ก็คือคนที่ทำการสร้างระบบบล็อกเชนขึ้นมาเขาจะเป็นคนที่ทำหน้าที่สร้างตัว Genesis บล็อกนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะทำการนำข้อมูลเข้าไปในบล็อกจากภาพนี้ครับอาจารย์มีตัวอย่างให้เราดูครับก็คือเริ่มต้นครับมีตัวอย่างนะครับเป็นการโอนเงินแล้วกันเนาะเข้าใจง่ายก็คือแซมต้องการโอนเงินหาปีเตอร์โดยเขาทำการโอนเงินไป200บิตคอยน์นั่นคือ information นั่นคือข้อมูลที่เรากำลังจะเก็บลงไปในบล็อกสังเกตสิ่งที่เก็บอยู่ไปในบล็อกเชนไม่ใช่ค่าเงินแต่เป็นข้อมูลบอกว่าใครโอนหาใครมูลค่าเท่าไหร่นะครับพอเราทำการจะเก็บข้อมูลลงไปในบล็อกเนี่ยเราจะไม่เก็บลงไปทันทีครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำการแปลงข้อมูลครับแปลงข้อมูลเหล่านั้นด้วยอัลกอริทึมทางคอมพิวเตอร์เราเรียกว่าแฮชการแปลงแบบแฮชตัวนี้ครับเมื่อทำการแปลงเสร็จแล้วครับแฮชตัวนี้จะทำการแปลงและได้ตัวซิกเนเจอร์ขึ้นมาใหม่ครับเป็นเลขฐาน16อ่านไม่เข้าใจครับไม่ต้องพยายามอ่านตัวนี้เพราะว่ามันจะเป็นเลขฐาน16ซึ่งเราไม่สามารถจะเดาได้จุดดีของแฮชก็คือคุณนำข้อมูลต้นทางต้นฉบับออริจินัลครับผ่านฟังก์ชันแล้วจะได้ตัวข้อมูลออกมาชุดหนึ่งออกมา
หลังจากนั้นครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลตั้งต้นแม้แต่นิดเดียวแฮชปลายทางจะเปลี่ยนทันทีนะครับในทางกลับกันครับคุณไม่สามารถที่จะทำการหานะครับตัว head function นะครับว่าพอได้ head function มาแล้วจะทำการหาข้อมูลตั้งต้นหาได้อย่างไรคุณไม่สามารถทำได้เพราะนั้น head function มีข้อดีเขาเรียกว่า one way function ก็คือนำข้อมูลเข้าและประมวลผลทางเดียวนะครับตัวผล head ที่ได้ครับเราจะเรียกสิ่งนั้นว่า signature มันจะเหมือนกับลายนิ้วมือของเราอะนะครับว่าเราเป็นคนสร้างของสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีลายนิ้วมือเราติดอยู่กับของสิ่งนี้นะครับถ้ามีใครมาเปลี่ยนแปลงปุ๊บปรากฏว่าลายนิ้วมือจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับข้อมูลที่จะเก็บในบล็อกตอนนี้ก็จะมีเก็บข้อมูลที่เราทำการถ่ายโอนครับก็คือใครโอนหาใครเท่าไหร่แล้วก็เก็บแฮชลงไปในบล็อก